มาดูกันเราจะมาที่ 60 Garage and Roaster เต้นอูดูโอ Power by Tross Midas Spindle Film สวัสดีครับเต้นอูดูโอครับวันนี้มีเสื้อมาโชว์ด้วยนะ เฮ้ย เอาแบนๆหน่อย นี่แบบแล้ว เต้นอูดูโอ ข้าวแมวจนเป็นตะคริวแล้ว วันนี้ เรามาเปิดพื้นที่ใหม่ วันนี้เราใช่ เปิดพื้นที่ใหม่ กาแฟแต่ว่าวันเนี้ยเรามาก่อนเขาเปิดอีก คือเขาเพิ่งจัดร้านเสร็จเราก็แบบ ใช่ เอ้ย เราอยากหาที่โชว์รถใหม่ของเพื่อนเรากับร้านกาแฟใหม่ของเพื่อนเรา แล้วเราก็จะมารีวิว Spider 718 RS RS คันแรกของ AAS ในเมืองไทย ที่เพิ่งมาสดๆร้อนๆยังไม่ได้แกะสติกเกอร์เลย มาเมื่อ 2 วันที่แล้ว แล้วก็จะแถมด้วย Spider แบบพิเศษอีก 2 คัน ก็คือมี000 Edition Triple Zero Edition แล้วก็Spider Spider MR มานะครับเดี๋ยวเรามาดู คันเดียวในโลก คันเดียวในโลกใช่ ฟังดูเหมือนเราโม้แต่ไม่อยากจะบอกว่าเมืองไทยนี่แบบบ้ารถแบบแม่งบ้ารถแบบเอาเรื่องอ่ะ ไม่แพ้ใครในโลก ไม่แพ้ใครในโลกนี้อ่ะ ไปเดี๋ยวมาดูกันเราจะมาที่ 60 Garage and Roaster ก็คือ อยู่ข้างหลัง Impact Arena 60 Garage and Roaster ก็จะเป็นร้านกาแฟพอเสร็จแล้วจะเป็นร้านกาแฟที่แบบเป็นธีมรถ จอดรถ จอดรถแล้วก็เข้ามานั่งกินกาแฟคุยกัน อยู่ในเมืองทองธานีหลัง Impact Arena มาคุณหนูเชิญร้านกาแฟผม ว้าว ร้านกาแฟอะไรมันจะหรูขนาดนี้ ยังไม่มีอะไรเลยแต่ว่า ไม่คือเห็นรถก็พอแล้วไงพี่ ใช่ มีกาแฟแก้วมีรถให้ดู วันนี้เขากำลังจัดวางอยู่ อ่า ซึ่งยังของเครื่องทำกาแฟอะไรไม่ลง อันนี้คือเรามาแบบโคตรจะแบบก่อนเปิดอ่ะแต่คิดว่าภายใน2 อาทิตย์เนี้ยน่าจะเปิดแล้วล่ะ เราน่าจะเป็นคนแรกที่ไม่ใช่ช่างติดตั้งที่ได้ใช้แอร์ชุดนี้ ใช่ เราน่าจะเป็นชุดแรกก็จะมีรถของพอมานะครับ ครับ อ่า ก็มาดูนี่ก็คุ้มแล้วนะ ทีนี้ก็คือที่เราบอกตอนต้นอยู่แล้วว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึก 718 Spider กันสุดสนุก ครับ ซึ่งก็มีทั้ง 2 คันนี้แล้วก็คันนู้น แรทุกคัน อันนี้ก็สุดๆ มันก็คือ 718 Spider RS คันแรก ของคันแรก officially import by AS ในเมืองไทย เป็นรถศูนย์อ่ะ รถศูนย์เพราะรถเกรย์ผมไม่รู้มันจะมีกี่คัน แต่ว่า AS คันนี้คันแรกในไทย โอเค เป็น Racing Yellow Spider ธรรมดากับ Spider IS ก็จะต่างกันหลายที่แต่ว่าก็คือจะเน้นจะเป็นไลท์เวทมากขึ้นนะฮะเครื่องแรงขึ้น อันนี้แบบเอาแบบง่ายๆก่อนนะเดี๋ยวเรามีพี่ๆจาก AS มาเล่าให้ฟังว่าดีเทลมันยังไง แล้วก็หลังคาที่ต่างที่เราเห็นชัดๆก็คือหลังคาที่มันจะกลับไปเป็นหลังคาแบบไลท์เวทมาก เหมือน 987 เรา ๆ ใช่แล้วดีใจจัง ดีใจจัง ที่เขาไม่ทิ้งเราไป ที่เขาไม่ทิ้งเรา ก็คือวิธีการเปิดมันก็จะไม่เหมือนกับเปิด Spider ธรรมดานะฮะก็จะเป็นแบบเหมือนเต็นท์อ่ะเหมือนรถ 987 Spider เรา วิธีเดียวกันแต่ว่าอาจจะ improve ขึ้นมาให้มันดีขึ้นนะฮะ คันนี้เนี่ยเมืองนอกมันเฮลเป็น best driver car on the road นะ หรอ ของ Porsche คือพอเป็น GT3 RS เนี่ยมันจะกึ่ง track focus ไง มันจะกึ่งเพราะมันคูปอะใครได้ไปก็อยากจะ track focus มันอะแต่พอเป็น Spider ปุ๊บพอมันไม่มีหลังคาเนี่ยมันเป็น Canyon Cover แบบ 100% back road back road เต็มที่ ขึ้นเขา ข้อดีอันนึงของคันนี้คือชัสซีเนี้ยไม่เคยได้เครื่อง GT3 แท้ๆจนกระทั่งรุ่นนี้ อันนี้ได้ใส่เครื่อง GT3 4.0 4.0 493 แรงม้า ทอร์ก 450 นิวตันเครื่อง GT3 แต่ว่าม้าน้อยกว่า GT3 มัน 10 ม้า เพราะว่า ดีทูนลงมาหน่อย ไม่ใช่ดีทูนเพราะท่อ อ๋อ ระยะ ไม่มี ท่อ ที่ มันไม่มีที่ แหมไม่รู้จะเริ่มไงเดี๋ยวภาษีสวยก่อนเริ่มจากสีก่อนก็ได้นะ อันนี้คือเป็นสี Racing Yellow Racing Yellow จริงๆ ข้างนอกเนี่ยดูเดี๋ยวเริ่มจากข้างนอกไวๆก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะชวนพี่ๆเขาเข้ามาเนี่ยคือข้างนอกเนี่ยเป็นสี Racing Yellow จริงๆเนี่ยซึ่งสีปกติสีนี้จะมากับล้อดำใช่ไหม เขาก็เลือกล้อเงิน ล้อไม่ได้เลือกนะออปชั่น ก็ใช่ไงเขาเลือกออปชั่นล้อเงินไง ไปพ่นต้องเลือกออปชั่นว่าไปพ่นสีนะมันไม่ได้มีให้ ใช่ เลือกไปพ่นสี ก็เป็นออปชั่นที่เขาเลือกไง ไม่คุณพอเลือก
แล้วก็พ่นคาลิเปอร์ คน ดำ จะงง เดี๋ยวสวิงไปดูหน่อยนั่นนะพอที่เวลาอยู่ในช่องผมแล้วบอกว่านี่ก็รถเก่าพอรถเก่าพอ คันเนี้ยรถใหม่พอแล้ว รถใหม่พอแล้ว ในที่สุดก็รถใหม่พอแล้ว แล้วเนี่ยล้อเนี่ยก็คืออย่างที่เมื่อกี้ผมบอกใช่ไหมก็คือต้องติ๊กออปชันว่า painted wheel silver ใช่ เบรกที่หูบอกไม่ใช่เซรามิก อ่า เป็นเบรกเหล็ก อันนี้คาลิปเปอร์ดำเป็นสั่งเพ้นท์นะ อืม อันนี้ก็ออปชันนะจริงๆมันแดง คือคันนี้ standard option มันคือเบรกเหล็กคาลิปเปอร์แดง ใช่ พอเขาเลือกคาลิปเปอร์ดำเพื่อให้มันซับโทขึ้นหน่อยนึง เขาอยากได้แบบอะไรที่ดูสแตนดาร์ด คนจะงงนะว่าเอ๊ะทำไมเบรก RS ทำไมไม่เป็นเซรามิกนู่นนี่นั่น เอากันจริงๆแล้วเนี่ย อย่างที่เมืองนอกคนที่ขับรถจริงๆอ่ะเขาจะเอาเบรกเหล็กกัน เขาไม่เอาเบรกเซรามิก จริงๆ ถ้าขับบนถนนเบรกเหล็กก็โอเคแล้ว พอแล้ว คือเรื่องของเรื่องคือมันเปลี่ยนมันถูกกว่าเวลาเปลี่ยน ใช่ คือคนอาจจะงงนะว่าแบบเฮ้ยรถพวกนี้ขับกันเปลี่ยนเบรกเลยเหรอคาเรล่าทีผมเปลี่ยนเบรกไป2ผ้าเบรกไป3ชุดจานเบรกชุดที่2แล้ว มึงเหยียบเบรกเยอะไปหรือเปล่า ใช่ผมขับรถไม่เร็วไงพี่ กู ปลอด ไม่เห็ ภั น ย กูไม่เบรกเลยเพราะกูขับช้า อันนี้ก็คือแล้วก็เป็นเซ็นเตอร์ล็อก เป็นเซนเตอร์ล็อกก็เป็นจะเป็นสไตล์พวก GT RS มาเต็ม งั้นเราชวนพี่ๆจาก AS มาคุยเลยไหม ๆเรามาดูฟีเจอร์พิเศษของรถคันนี้คือหลังคาเต็นท์ที่เราชื่นชอบมากเพราะมันเหมือนรถเรา ใช่ เรา เราเชิญคุณมาร์คกับคุณภูมิจาก AS มาเปิดให้ดู เปิด เพราะ ให้ดู ผมก็ไม่เคยเปิดรุ่นนี้เหมือนกันพี่เคยไหม ไม่เคย รถกูยังเปิดยังไม่เป็นเลย เชี่ยเรียกเขามาคุณมาร์คคุณภูมิเชิญครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวลองเปิดหลังคาให้ดูหน่อยเพราะว่าผมอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะเปิดคล้ายกับ 987 หรือเปล่า ได้เลยครับ ครับ ลองอธิบายดูก็ได้ครับว่า ได้ มันทำงานยังไง โอเคนะครับ ก็สเต็ปแรกนะครับ เราก็จะดึงที่หูนี้ก่อนนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะดึงตัวนี้ขึ้นมา เหมือน นะค กั รับ น แล้วก็ข้างในเนี่ยครับมันก็จะมีล็อกตรงนี้ ครับ แล้วก็สอดเข้าไป ล็อกเข้าไปเลย ใช่ทั้งสองด้านมันก็จะชี้ไว้แบบนี้ ครับ นะครับถัดมา ขับแบบนี้ได้ไหมนี่มันเป็นสปอยเลอร์ในตัวหรือเปล่า อ้าวไม่ ไม่ ครับเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวหลังคันนี้เราจะต้องถอด ใช่ อ้าวดูดิเหมือนแบบเบรกเวลาเบรก ส แล้ว เต็ มั ป น ที่สองนะครับเราก็จะเปิดฟรังก์ด้านหลังนะครับแบบนี้ นี่ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าก่อนที่จะเปิดฟรังก์ได้เนี่ยเราจะต้องปลดสลักทั้งสองข้างก่อนไม่งั้นมันจะเปิดฝาท้ายไม่ได้ ครับ มันจะตึงติดที่นี่ใช่ไหม ใช่ครับ ที่เราทำรถพี่เอผิดแล้วเปิดไม่ได้ล็อก นะครับ ถัดมานะครับฝั่งนี้เราจะบีบสลักมันจะมีสลัก ครับ ตรงนี้นะครับบีบแล้วก็กดลงไปนะครับมันจะปลดสายสลิงทั้งสองด้านนะครับจะมีด้านโน้นอีกชุดหนึ่งนะครับแบบนี้แล้วเราก็จะถอดตัวนี้ที่หนีบกับเหล็กตรงนี้ออกมานะครับ โอเค แล้วเราก็จะดึงจุ๊กตรงนี้นะครับออก ก็คล้ายๆคล้าย แบบนี้แล้วเราก็จะพับ ๆอันนี้ง่ายกว่า ในชิ้นส่วนนี้นะครับ เราจะเก็บไว้ที่กระเป๋านี้ อ๋อไม่มีกระเป๋าอยู่ตรงนี้ ใช่ครับ อ๋อนี่ไม่ได้วางตรงนี้ใช่ไหม ใช่ครับสามารถเก็บ ครับ ไว้ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ที่เก็บของพอๆกับตัวปกติเนาะ ใช่ครับ ครับ เราดึงออกมาได้เลยครับ มันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับเสียบเข้าตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ม้วน ครับก่อนที่เราจะปลดชิ้นนี้นะครับ เราจะต้องปลดสลักด้านในก่อนนะครับ มันจะมีปุ่มแดงอยู่กดปุ่มแดงนะครับ แล้วก็ดึงลง ลงพอดีอ๋อโอเคต้องล็อกในนึงก่อนใช่ไหม ใช่ครับต้องล็อก ปิด ต่ำ เดือยมันร้อย เท่านี้ก็เรียบร้อยครับครับถัดมานะครับ เราก็จะปิดฝานี้นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ปึ๊ก แล้วก็ปิดตรงนี้ต้องสองฝั่ง ตกใจเน่ เรียบร้อยแล้วค อ๋ รั อบ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ไม่เหมือนกับสไตรเดอร์ธรรมดาก็คือช่องดูดลมที่เหมือน GT4S พอออกมาแล้วมันจะรู้สึกว่าเห็นว่ามันมีดีเทลนี่เปิดแล้วโคตรหล่อ เราก็จะเป็นรายการแรกที่อันแลบรถเพื่อน อัน เดี๋ยว เพื่อน ลดหน้าต่างนิดนึงก่อน มันจะได้ นี่ หล่อๆ เพราะว่าคันนี้เวลาเปิดประทุนเนี่ยพี่มันหล่อแบบ แม่งหล่อจริง สวยมาก แม่งหล่อแบบพ่อให้มาเยอะไปอ่ะ คือมันมีดีเทลเยอะกว่าเยอะนะ อย่างสกู๊ปแล้วก็ตัวข้างๆค่า GT4S แต่ไม่มีหลังคา อืม ดุมากคุณพ่อบอก คือ ให้ช่วยอันแรปให้ด้วยอ่ะ จุดเด่น
จุดเด่นมันคือตรงนี้ที่มันต่างกับสไปเดอร์แบบขับมาข้างนอกนอกจากพวกฝากระโปรงเนี่ยเห็นได้ชัดคือ Air Scoop ตัวนี้ คือมันดึงอากาศเข้าเครื่อง ดูด เลยเหมือน GT4 RS ใช่ คืออย่างที่บอกคือคันนี้คือรถ Porsche ที่ road focus ที่สุดกว่า GT3 กว่าทุกรุ่น สวยมาก อ่ะพี่เปิดเลยแรปอันแรป อันรับรถเพื่อนนะครับ อันแรปรถเพื่อนครับ น่าจะเป็นช่องแรกในโลก นี่เจ้าของยังไม่ได้เอาตูดแตะกระเบาะเลยนะครับนี่เฮ้ยโอ้ยอันนี้เป็น Race Tech ป่ะฮะ พี่จะอันแรปเขาทั้งคันเลยเหรอ เขาบอกแล้ว อ๋อ โอเค เอาได้ได้ นี่ในชีวิตนี้ไม่เคยครับครั้งแรก รถผมเองยังไม่เคยทำเลยแบบนี้ สวยป่ะ สวยมากอืม นี่ นี่เอาแกะเองแล้ว ที่พื้นอย่าเพิ่งแกะเดี๋ยวเตะเป็นรอย อันนี้คือ 9,000 รอบ ถูกป่ะเพราะเป็นเครื่อง G3 ใช่ Mac r e f ที่ 9,000 รอบ 9,000 รอบ เกียร์ PDK เท่านั้น เพราะว่าถ้าเป็น RS เนี่ยมันจะเอาเรื่อง performance เป็นหลักเรื่อง speed feeling ครับ มาข้างหลัง ต่อให้เป็น Spider ก็ตาม ไม่มีเกียร์ manual โอเคก็ อันนี้ สวยงาม ยาว นะครับ ข้างในก็ very เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ Porsche จริงๆเนี่ยมันจะมียาม3ยี่ห้ออ ม มิชลิน Michelin ดันลอป พิลารี่ ถูก พิลารี่ เมืองไทยพิลารี่ใช่ไหมพิลารี่3ยี่ห้อก็แล้วแต่ว่าได้อะไรสเปคใกล้เคียงกันหมด แล้วแต่ว่าคันไหนมากับ มา ในยางอะไร มาล็อตไหนอะไรยังไง คือมันต้องมี 3 ยี่ห้อนะครับเพราะยี่ห้อเดียวไม่น่าจะทำทัน ก็มี Air Scoop ตรงนี้ที่ไม่เหมือน Spider ธรรมดา มีเขาเรียกอะไร High Pressure Release ตรง Fender หน้าตรงเนี้ย ฟิน ฟินแล้วก็มีตัวดูดอากาศเข้า และ ไปเลยนะ แบสเป็นสติกเกอร์ ไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ก็ไม่เหมือน โป่งหน้า ขนาดหน้า ก็จะมีผายเปิดให้นิดนึง ที่ เอาลมออกแล้วก็ตรงลิ้นก็จะมีจะยาวขึ้นกว่าพวกสไปเดอร์ธรรมดามีขนาดข้างแอโร่เยอะขึ้นก็คือแอโร่เต็มๆอ่ะฝากระโปรงก็ โอ้ยชิด คา ส ร์ ว บอย น มา นะค ก รับเป็น exposed carbon นะครับ เป็น dry carbon yes ว้าวโอ้นี่สวย ก็เดี๋ยวเทียบกับคันอื่นตรงนั้นก็จะเห็นว่ามันต่างกันยังไงบ้าง สวยมากเลยนะเนี่ย มาก dry carbon เนี่ยบาง สุดๆ หวิวเลย ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ต่างกับ GT3 RS คือ GT3 RS เนี่ยไอ้สปลิตเตอร์ตัวเนี้ยมันยืดมันปรับตามแทร็กได้ว่าจะเอา Aero มาก Aero น้อย แต่คันเนี้ยปรับไม่ได้ มันเป็นรถถนนมันไม่ต้องปรับหรอกมันประมาณนี้แหละ ด้วยบวกกับหางหลังมันปรับไม่ได้ เพราะ GT4 RS เนี่ยหางหลังมันเป็น GT Wing ซึ่งมันปรับ downforce ได้ ใช่ ไม่งั้น ปรับ มัน องศา บาลานซ์ไม่ได้อะคือถ้าปรับหน้าได้แต่ปรับหลังไม่ได้มันก็ มี ไม่ ก บา ริล ลานซ์ กริลอันนี้ด้วยนะ เท่ฮะ กิ้วก้าวมากนะฮะ ถ่ายนี่ยังสติ๊กเกอร์นะ ไม่ใช่โลโก้ คันอื่นจะเป็นโลโก้ อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์เพื่อความไลท์เวท ไม่ใช่ปลอมนะ ก็เบาะก็นะครับถูกต้องตามประเพณีทุกอย่างนะครับเบาะบาร์เก็ตซีทพวงมาลัยหนังนี่ก็ดำทั้งอันนะโคตรเท่ อันนี้คือรุ่นธรรมดาไปทำดำขนาดนี้ไม่ได้นะ มันต้องมีเงินโผล่มานะสักหน่อยนึงอ่ะมันสวยมากอ่ะ Very Driver Focus มาข้างหลังพี่เต้นโชว์หลังหน่อย ผมรู้พี่เต้นชอบ อ ข้า ย่าง งหลัง ที่พี่พอบอกเมื่อกี้ เข้าข้างหลังเข้าข้างหลังก็คือดักเทลก็จะคนละทรงกับสไปเดอร์ธรรมดา มันจะต้องโค้งรับขึ้นมากับสปลิตเตอร์หน้าเพื่อให้บาลานซ์แอโร่ได้ เนี่ยแล้วก็จะมีผมคิดว่าดิฟฟิวเซอร์ข้างล่างเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจ น่าจะเหมือนถ้าดูจากตา น่าจะเหมือน แต่ดักเทลไม่เหมือนใช่ ถ้าอยากได้หางดักเทลของ 991 ก็ต้องเอามาชนหน้าสปอร์ต Porsche ไม่ยอมขายแยก จริง ๆ มันควรจะต้องมาด้วยกัน ไปติด after market อะทำเองอะได้ แต่ Porsche เขาคำนวณมาแล้วว่า เฮ้ย มันไม่ได้ มันไม่บาลานซ์คือรถถ้าไม่บาลานซ์ขับไม่สนุก มันต้องมาด้วยกัน เราลองสตาร์ทดูได้ไหมพี่พอ ให้เจ้าของเขาสตาร์ท ขอสตาร์ทได้ไหมมาลองดูหน่อย มานิดนึงอ๋อเราสตาร์ทไปแล้วเหรองั้นก็ผมละกัน แมนโยโอ้ยเสียง GT3 เนี่ยกระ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  ไหนเหยียบนี้เหยียบเบา ไม่เหยียบ ๆ เหยียบคันเร่งเบาๆ จะดูว่ามันซักแอร์หรือเปล่า โอ้ยมันต้อง
รอบจั ไม่ ด ขึ้น นี้ นี่อุตส่าห์เอาไมค์ มั มาน จ่ จะ อ มา ไม่ ซัก ขึ้น แอ เนี่ย ร์อะไรกันอยู่ในห้อง อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวก็กดสปอร์ต เปลี่ยนเสียงท่อได้ด้วย นี่ เวลาดับรู้เลยนะเครื่องมอเตอร์สปอร์ตสังเกตป่ะบุ๊บบุ๊บมันจะแบบทุกอย่างมันบุ๊บ กลับบ้าน กลับ อย่ง บ้าน เร็ว ไปเปิดประตู คันนี้ก็ซีทเบลที่เปิดประตูเป็น color coding กับรถ คือต้องบอกว่าคุ อั ณ นนี้ พ ก็ อ option ตั้งพอเมื่อกี้พอบอกว่าพอตั้งใจที่จะไม่เอาออปชั่นเยอะ ให้แบบไม่ต้องแบบอย่างนี้ก็คือค่อนข้างที่จะสแตนดาร์ด คืออันเนี้ยถ้าเป็น Race Tech เนี่ยอย่างที่เราคุยกันอ่ะพวกหลังกับ Race Tech กับ Antara น่ะขับไปสักแป๊บมันถ้าขับเยอะๆจริง ๆ มันจะเป็นรอย คือ ถ้าแบบเนี้ยมันสวยเส พ ม อ อ จะสเปคเป็นหนังธรรมดาหมด ใช่ จะได้แหวนแทมจะได้ดี ถูก ฉลาดฮะหลักแหลม Driver Car ของแท้ แต่ว่าบางอันก็ต้องมีมาอย่างอันนี้พวกนี้เป็นเลสเทคไม่ใช่คันทาร่าเป็นเลสเทคเพราะว่า เขาไม่มี เลสเทค Antara มันไม่เหมือนกับคันทาร่ายังไงนะฮะ มันกันไฟปะอ๋อ อ๋อ คือคนละยี่ห้อ โอเคเอ้ยอันนี้ความรู้ใหม่ นึกมาตลอดว่าคันทาร่าแม่งคือวัสดุแต่จริงๆแล้วคันทาร่าคือยี่ห้อเลสเทคคืออีกยี่ห้อหนึ่งให้เลือกได้ ฉลาดขึ้นทุกวัน ฉลาดขึ้นทุกวัน แมงวันตอมคาง ไปลงไหม ไป นั่งรถเขานาน นั่งแล้วไม่เคยอยากจะออก นั่งแล้วเขาอยากจะออก อ่ะ เราลองมาเปรียบเทียบกับรถ ใช่ คันอื่นดู ทีนี้คันนี้ก็มีความพิเศษต่อมา มีความพิเศษอยู่แล้ว แต่ว่ามันคือมันเป็นก็คือเป็น78 Spider เราก็ไม่อยากจะเรียกว่า Spider ธรรมดานะ เพราะ Spider มันคือคือเจ๋งทุกคัน แต่ คันนี้ อ่ะ เป็น 000 Edition มันจะพริ้นอยู่ตรงนี้เลย จริงๆอ่ะเขาเรียกว่า Triple Zero Triple Zero มันคือ Triple Zero คือหนังสือนะครับหนังสือเกี่ยวกับ Porsche ของอเมริกา อ่า ถ้าใครอยากดูก็เข้าไปในเว็บไซต์เขาได้ Trip เนี่ย000 แมกกาซีนอะไรอย่างเนี่ยลองเซิร์ชดูสามารถจะสมัครสมาชิกแล้วส่งมาได้นะหนังสือเขาสวยมาก แล้วเขาก็โคกับ Exclusive อะไรนะ Porsche Exclusive ใช่ไหม อ่า คุณคนนั้นน่ะที่อู๋ไปสัมภาษณ์ชื่ออะไร Exclusive Division อ่า แล้วก็ทำเป็น Triple Zero Edition ขึ้นมานะฮะ ซุนเดอร์บุชเขาก็คุยกับซุนเดอร์บุชแล้วก็จะมีไอตัวเนี้ยข้างๆเนี่ยที่บันไดเนี่ยก็จะเขียน Triple Zero คือ แล้ว จริง ก็ ๆมันจะเป็นดีเทล ภายในเนี่ยก็จะเป็นหนังพิเศษ สีพิเศษ inspire มาจาก Carrera GT texture ของหนังจะไม่เหมือนที่เคยเห็นกัน อันนี้มันจะมีลายเป็น texture อยู่ ซึ่งปกติ Porsche จะไม่ได้ใช้แบบนี้ จะไม่ใช่หนังชุดนี้ใช่ อันนี้คือเขา inspire มาจากพวก Carrera GT ทั้ง สี สีทั้งเบาะคือคนส่วนใหญ่เห็นคันเนี้ยตายที่เบาะคือเสร็จ คันนี้นี่แย่งกันซื้อเลยนะ ตอนที่มาที่ Dutch Raffen เนี่ย Just Seven ล่าสุดนี่แหละ เจ้าของคนปัจจุบันกับคนที่เกือบจะได้เป็นเจ้าของเนี่ยเข้างาน Dutch Raffen ห่างกันชั่วโมงครึ่ง คนแรกซื้อไปแล้ว นะครับ ทีนี้อันนี้จะเปิดเนี่ยมันต้องกระดึบ อันนี้ถ้าเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเพราะอันนี้จะง่ายเล อัน ย นี้เปิดง่าย เทียบกันแล้วเปิดโคตรง่าย โอ้นี่สวยมากเลยบอกบักเก็ต อ่ะ อันนี้ก็คือมันจะเป็นเรื่องของอันนี้มันมีกี่คันนะไอ้สุดไอ้ Triple Zero ทำมากี่คันโอ้ แต่ไม่ได้แต่ไม่เยอะอ่ะ น้อยมาก ใช่ เพราะว่าส่วนใหญ่ 100กว่าคันอะไรอย่างงี้ป่ะถ้าจำไม่ ไม่ถึง ผิดนะ ไม่ถึง ขับซ้ายหมดเลยมีขับขวาคันนี้คันเดียว อันเนี้ยถ้าเป็นของ RS เมื่อกี้มันจะเป็นสลักดึงแล้วเปิดถูกป่ะ อันเนี้ยมันมีปุ่มซ่อนอยู่ข้างใน ต้องคลำหาให้เจอก่อน แล้วกดปึ๊กลงไปปึ๊บเนี่ยเห็นไหม อืม ปึ๊บเสร็จตรงนี้มันก็จะมีสลักของมันมาเสียบ นี่ เห็นไหม พอดี พอดีปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ ต้องเล็งให้ดี ปึ๊บ อ่ะอย่างเงี้ย ปึ๊บนี่แหละ เออ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ลง อ่ะเสร็จแล้วเราก็ยกอันนี้ เปิดย่าง กระดึบ อืม แล้วก็ดึงถอยหลังปึ๊บ แล้วเราก็จะมาปลดล็อกนี้ แล้วเราก็ไปมันมีสวิตช์ปลดล็อกคันเนี้ยในรถ อ่ะ อันนี้ต้องมือลืม มือสิมือสไปเดอร์นะ เอายกดิ เฮ้ย อย่ากินแรงดิ ยกดิ ไม่รู้เรื่องเลยอะปึ๊บ อันเนี้ย กด น่าจะ ฟึบเข้าไป อันเนี้ยง่ายกับชีวิต
จบ แล้วก็ปิดข้าง ข้างแต่รู้สึกว่าไอ้ท็อปแบบนี้กับแบบนั้นน่ะน้ำหนักต่างกันเยอะนะ มันเลย 15 กิโล เพราะว่าจริงๆ คันนี้มันแอบมีแมคานิกไง แต่อันนั้นมันคือมันเต็นท์อ่ะ คันนู้นอ่ะ 1,410 กิโลน้ำหนัก เบามาก เบามาก สำหรับรถสมัยนี้นี่ถือว่า สำหรับรถ เบามาก สมัยถือว่าโคตรเบา สังเกตนะครับว่าโลโก้ข้างหน้าคันนี้เป็นแบชเป็นเหล็กเป็นเรื่องเป็นราว จ่ายน้อยกว่าแต่ได้โลโก้ดีกว่า แต่อันนู้นเบากว่า ตามด้วยภายในฟืบเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นเหล็กนิดนึง แล้วก็จะมีลายเซ็นไอ้คนทำไอ้เจ้าของหนังสือ Triple Zero ใช่ปะ ไม่ใช่ไอ้นี่ ใคร ไอ้นี่ ลายเซ็น ไอ้นี่คนไอ้นี่ดีไซเนอร์ Carrera GT GT ที่มาที่งานจะเซ็ต อ๋อ ชื่ออะไรนะที่ใส่แว่น เออ ดีไซเนอร์อ่ะ นั่นแหละ เขาเซ็นให้วันนั้นเลยมั้ง เราก็ไม่ได้ซื้อด้วยเพราะมัน Spider กับ Spider IS Spider IS เบากว่าเท่าไหร่ 15 กิโล แต่ว่ามีอย่างอื่นด้วยไง มันเป็นเบากว่าตรงที่ คือมันเบาด้วยแล้วอย่าง Aero ที่เมื่อกี้เราดูกันเห็นไหม ใช่ ไอ้นี่ก็สั้นกว่า ไม่มีคิ้วข้างๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีตัวขนาดตรงนี้ยื่นออกมา อันนี้ก็จะไม่ซิ่งเท่า ที่สำคัญคือไม่มีสกู๊ปตรง ไม่มี นี้ สกู๊ปแต่เบาะคันนี้แม่งสวยจริง สวยมากสีสวย ๆอันนี้ก็รถสปอนเซอร์เรา อันนี้ หมื เรา ดิม อันนี้ถ้าพอดูเสร็จแล้วใครอยากดูอีกก็ไปดูทริปที่เราไปมาเลได้เพราะเขาขับไปมาเลอันนี้ไม่ต้องเปิดหลังคาแล้วมั้ง เหรอ ความพิเศษของคันนี้ก็มันก็จะเหมือนสไปเดอร์ธรรมดา แต่มันก็ไม่ใช่ คันนี้เป็นสไปเดอร์ MR คันเดียวในโลก แมนไทเรซิ่ง แมนไทเรซิ่งถามว่าเขามีแพ็กเกจนี้ขายด้วยเหรอ ไม่มีครับ จ คุณเอ ริงๆอ่ะมันเป็นแพ็กเกจของ GT4 IS แล้วเขาก็มาปรับแต่งให้ใช้กับ แล้ว ส ก็ ไป มาตัด เดอ แต่ง ร์ ให้เข้ากับ Spider ซึ่งปกติเขาไม่ได้รับ เขาไม่รับทำคุณเอก็ไปบังคับเขาให้เขาท เขาก็เลยเอา ำเขาก็เลยต้องท GT3 GT4 IS มาใส่คันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วคือเป็นช่วงล่างเบรกอะไรเงี้ยก็คือตามสไตล์แมนไทก็คือแบบเป็นอะไรที่น้อยๆ แต่ได้ผล ำก็ไม่รู้เป็นโรคจิตอ่ะ เห็นสไปเดอร์แล้วต้องเปิดหลังคา โอเค ชอบมาก มันสวย คันนี้ อ่ะ นอกจากเป็นไทยแล้วความเจ๋งก็คือคันนี้ภายในเป็นexclusive ด้วย สี Heritage ใช่ไหมอันนี้ เป็น heritage package นะครับภายใน ก็คันนี้ก็มาเต็มนะแฟนไทเรซิ่ง ล้อ เบรกเซ lightweight รามิกผ้าเบรกเป็นสูตรผ้าเบรกสูตรเขา ผ้าเบรกเขียว ผ้าเบรกเขียว ล้อ แล้วก็ lightweight ล้อเป็น BBS Lightweight ที่สุดเท่าที่ BBS มี 3 คันนี้ก็ไม่ได้จะหาดูกันง่าย แล้วมาจอดอยู่ด้วยกัน ๆ ใช่ คือแม่งไม่ธรรมดาเนี่ย ข้างๆ นี่ก็จะเขียนนี่ไม่ได้แปะเล่นนะ 718 Spider MR อันนี้เขาแปะ ไม่ได้ มาให้ ล่น เขา นะ แปะมาให้ เขามาให้จากแมนไทยนะ จริงๆ ตอนแรกเขามีคาดมาด้วยนะ อ่า คุณเนลออก มันดู มันดูซิ่งไป มันดูตั้งใจ สำหรับ เกิน เขาแต่จริงๆแล้วเจ๋ง คือรถพวกเนี้ยพอเห็นเป็นบัคเก็ตซีทเนี่ยคาร์บอนหมดนะครับ ไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่อะไรนะเนี่ยคาร์บอนทุกคัน ปอร์เช่นะครับคุณต้องเป็นคาร์บอนอยู่แล้ว คาร์บอนอยู่ก็2คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา คันนู้นจะเป็น PDK เพราะว่า IS ไม่มีเกียร์ธรรมดา RS ไม่มีเกียร์ธรรมดา โอเคก็เดี๋ยวมาดูรถพอหน่อยกันจอดอยู่ 3 คันสวยๆ ทั้งนั้น เขาจะชอบสีเหลืองนะคนเนี้ย เขาชอบสีเหลือง คันนี้เคยตอนที่เป็น IS เวอร์ชันเนี่ยไปออกทริปกับเรามาแล้ว ใช่ แต่เวอร์ชันนี้ยังไม่เคยนะนี่คือดักกี้เป็นเครื่อง นี่ กับดักก้า เป็นเวอร์ชันออฟโรด อืม นะครับคันนี้ขับแต่คันนี้ขับ ขับ 2 ก็ยก 2 สูงแล้วก็ใส่ยางออเทอร์เลนแล้วก็ติดสปอตไลท์อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเบสพื้นฐานเขามันเป็นเหมือนจะทำเป็น 964 IS มาก่อน คือ Porsche Rally เนี่ยสมัยก่อนนะพี่ก่อนที่จะเป็นพวก 959 อะไรเนี่ยมันคือ 2 ขับหลังหมดถูกไหม อืม อันนี้ก็คือเป็น inspiration จากรุ่นนั้นนะ ใช่ โอเค ก็เป็น Rally สไตล์อะไร เป็น เงี้ Rally Style คันนี้ไปออกทริปกับผมมาแล้ว อันนี้ก็ออกมาแล้วเหมือนกัน ออกกันเลนดรายแล้วด้วยออกทริปส่วนตัวด้วย อันนี้ไปหลายที่นะคันเนี้ย คันนี้ขึ้นเหนือหลายรอบแล้ว 912 เอ๊ะอันนี้ 912 เครื่ คัน อง นี้ โป เค โล รื่องโปโล ไปดูเครื่องโปโล ใครไม่รู้ว่าเครื่อง Porsche Polo คืออะไรลองเสิร์ชดูครับโปโลแบบโปโลเสื้อโปโลอ่ะแล้วก็ Porsche มันไม่ใช่เครื่องของ Porsche อะนะ แต่ว่าคนที่ชื่อโหยไอชื่อเรียกยากมากเพราะมันชื่อกริสซุปเปอร์ ช่างแม่งเถอะพูดไม่ได้ก็อย่าพูดพูดไม่ได้อย่าพูด พอเพอร์สเนี่ยเป็นคนออกแบบเครื่องนี้คือเอาเครื่อง 6 สูบมาตัดออกไป2 เอาเครื่อง 964 มาตัด อืม ให้เหลือ 4 สูบ ให้เหลือ 4 สูบมาดูนี่เปิดดูนี่ ก็ ไหนๆมาแล้วเพราะว่า คันนี้ก็วิ่งถึงดวงจันทร์น่ะ มันสวยมากนะฮะดูเครื่องโปโลนะครับ ไม่ได้หาดูกันง่ายๆนะ คือแล้วจะเป็นเครื่องที่ถ้าใครแบบชอบพวก356 Outlaw หรืออะไรพวกนี้จะเป็นเครื่องที่ Rod Emery
นะครับเจ้าสำนักแต่งพวก356ชื่อดังที่สุดของโลกเนี่ยเขาจะใช้เครื่องนี้ใน356เขาเกือบทุกคันก็คือมันเป็นสำหรับพวกมันเอามาใส่พวก912ได้356ได้โดยใช้ engineering ของเครื่อง6สูบนี่แหละแต่ว่าตัดอย่างที่คุณรู้บอกก็คือตัดออกไป2สูบเหลือ4สูบแต่ว่าทุกอย่างก็คือเป็น flat 6 ฉะนั้นก็จะโคตรทน ทนและแรง เพราะว่ามันคือเทคโนโลยีของ 964 ไม่ใช่เทคโนโลยีข เพ อง ราะว่าทอร์กเยอะ เป็นเทคโนโลยีเมสเกอร์ รู้สึกจะเป็นกลายเป็นเหลือเครื่อง2,200 Mesker ใช่ไหม ประาณเนี้ย อันนี้เมสเกอร์เครื่องเมสเกอร์ถูกป่ะเอามาตัด ก็เบสจากเครื่องเมอร์เซอร์ใช่ เมอร์เซอร์เมสเกอร์ ก็คือบล็อก6สูบที่เราเห็นนี่แหละนั่นก็ตัดไป2อัน นี่ดูนี่นะครับเขารถคลาสสิกแต่ตรงนี้เป็นคาร์บอนชัดเจน มันก็เลย ชัดเจน ความ ว่าซิ เจ๋ ง ง ค์ ความเจ๋งก็คือพอเป็น912อะเครื่องมันจะล่นเข้าไป เยอะ น้ำหนัก บาลานซ์ก็จะดีกว่า บลนซ์จะดีกว่า แฟนตัวเนี้ยมันจะอยู่มาเกือบจะขอบนี่เลย ใช่เพราะมันก็เลยจะค่อนข้างที่จะเวิร์กมาก แรงเบา บาลานซ์ดี สมเป็นปอร์เช่เซมิก็ได้ พี่มาเปิดท้ายดักกี้ดีกว่าดักกี้เนี่ยเขาเคยเป็น RS มาก่อน ฉะนั้นเนี่ย นอกจากบักเก็ตซีทนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ย ยังมีตื่นเครื่องนี้จะเหมือนซินดี้ผม เครื่อง ก็คือ GT3 เป็น ก็คืออันนี้คืออินเลตพลานัมของ GT3 ที่แบบเวลาเร่งแล้วแบบรอบแม่งฟาดเปี้ยง ยอดมาเต็ม อันนี้คันนี้ผมมีส่วนร่วมนะครับ เพราะว่าฮูดเป็นของผม อ๋อโอเค ผมก็เลยถือว่าผมมีส่วนร่วมและอนาคตเนี่ยมันอาจจะเป็นของผมได้ ถือว่าแบบได้แปะ เอาอะไรแปะไว้แล้วแบบจองเหมือนถ้าเป็นหมาก็ เร็วอันนี้นะครับ ผมชอบท้ายรถเขามากเลยอ่ะ มันคือแต่ก่อนมันเป็นสติ๊กเกอร์ Carrera RS ถูกป่ะ เพราะว่ามันเป็น RS base มันทำเป็น RS มา RS Inspire พอตอนนี้มันเป็นดักกี้ก็มีเป็ดน้อยมา น่ารักมากสีเหลือง ชื่อดักกี้แวบดูภายในของคันนี้สวยดี ก็สีหนังคล้ายๆ กับพวกสี Exclusive นะครับ ก็เป็นคอมโบสีสมัยยุค 60 แหละสเลดเกรย์ข้างในออกบิสกิตนะฮะนี่พอเขาทำไว้ซะสวยงาม เฮ้ย พี่โชว์โครโนด้วยดิโครโน มีโครโนสปอร์ตโครโนสปอร์ตโครโนนี่นะฮะมีวิทยุใช้งานได้จริงด้วย เป็นบลูทูธอะไรอย่างเงี้ย คันนี้ก็ 997 GT3 RS เหมือนคันขาวผมแหละ แต่คันนี้เขาจะซูเปอร์โฟกัสกว่ารถผมอีก คือคันนี้เปรี้ยวมากนะ คันนี้มัน สี ขับ สเลด สปอร์ต เกรย์คอมโบแดง คันนี้ไม่มีวิทยุ สุดติ่ง กระดิ่งแมว มีแอร์แต่ไม่มีวิทยุ ช่องใส่วิทยุเป็นช่องวางมือถือ ออปชันนี้ไม่ได้หาดูง่ายๆนะครับ เพราะว่าคนที่จะใจถึงสั่งออปชันแบบนี้ไม่น่าจะมีเยอะ เรดิโอดีลิทฮะ Radio Delete ประตูก็มีเหมือนแผงลำโพงแต่ไม่มีลำโพง คือคันนี้เอาจริงๆเนี่ยแบบออปชันแม่งเบาะผ้า คืออย่างโหดอ่ะ ของผมยังเบาะหนังอันนี้เบาะผ้า นี่เหมือนบอกผ้ากันไฟอ่ะ มันคือเบาะซิ่งไง นี่มันเป็นขับสปอร์ตไง ของผมก็ขับสปอร์ต ไม่ของมึงอะขับเฉย ทำไมอ่ะ อันนั้นเขาเรียกขับไปเรื่อยๆเว้ย ขับได้ทุกคันหนอไม่ใช่ขับสปอร์ต ๆแต่ของหนูหาตัวเป็นควายแล้วอ่ะต่อ นี่เบรกก่อนที่มันจะย้อน คันนี้เบาะผ้านะ เปรี้ยวมากอะคาร์บอนเบาะผ้าแล้วก็อาคันทาร่าเต็มคัน ก็จะสังเกตอย่างหัวเกียร์อะไรพวกเนี้ยมือจับมือเบรกอะไรเงี้ยก็เป็นอาคันทาร่าหมดเป็นจริงๆคันนี้ Racetech ข้างในออปชั่นเยอะนะ เพราะว่าพวกอะไรคอนโซลอะไรก็เป็นหนัง สีเสืออะไรพวกเนี้ยออปชั่นหมดนะ มันอาจจะไม่มีเหมือนพวกอะไรอ่ะไอ้รถไอ้อย่างเช่นพวก 91R หรือไอ้ ก็หนึ่งอามีสปอร์ตคอนโน 91R มีเหรอ มีแต่ไม่มีโหมด ไม่มี โห โห ม ม ด ด ที่มันจุดหนึ่งแต่ว่าอย่างเช่นแบบอะไรอ่ะ ไม่มันมีเกียร์ออโต้ ST อย่าง เอ้ย เงี้ เกียร์แมนนวลไม่ อย่าง มีโหมด ST อย่างสปอร์ตคลาสสิกเนี่ยมันไม่มีโหมดอ่ะ ถูก คือ เขาบอกว่า ตั้งมาโหมดเดียวเลย มึงก็อัดไป ตั้งมาโหมดเดียวเลยไม่มีสปอร์ตพลัส สปอร์ตอยู่ที่เท้าขวา มีอยู่โหมดเดียวโอเคครับก็วันนี้ก็สนุกดีนะ มาดูรถชิวๆ ใช่มาดู เหมือนเปิดโรงรถเหมือนกันนะ อันนี้ก็กึ่งกระดาษวิสิตแต่จริง ใช่ กระดาษพอเขาใหญ่กว่านี้ เขา อันนี้เป็นอันที่เอามาโชว์ ซึ่งเขาอาจจะก็อย่างที่บอกเขาจะทำร้านกาแฟ ซึ่งเดี๋ยวเราคงมีแลนด์ไดรฟ์อะแน่นอนที่เนี่ยน่ามานะเขามีที่จอดรถข้างหน้า ดูรถได้เลย แล้วก็กาแฟเขาอร่อยอยู่แล้ว เพราะเขาทำร้านกาแฟ Coffee The Coffee Academy แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบรนด์ใหม่ แบรนด์ใหม่ ก็เอา knowledge ของแบรนด์เมืองนอก ใช่ มา แล้วก็ ใช่ มาโรสเองมาอะไร มาโรสเองอะไรเองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟในฝันของคนเล่นรถนะ ใช่ พูดเลยเพราะว่ามีรถให้ดู
ที่จอดรถสะดวก โอ้ แล้วเวลาจอดแล้วมานั่งกินกาแฟเนี่ยเห็นรถตัวเอง คิด ด้วย คิดว่ากว่า EP นี้จะออกคง fully open fully deck อะไรเขาก็มีไอเดียว่าเดี๋ยวโปสเตอร์มีอะไรแล้วก็ตรงนี้ก็จอดรถเขาได้ 6 คันอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวพอถ้าเกิดเปิดแล้วเดี๋ยวเราจะอัปเดตอีกทีหนึงชื่อ 60 Garage and roast Roaster and roaster คือกาแฟ คือ roast roaster กาแฟ คือ roast นะครับแล้วก็อยู่ที่เมืองทอง Impact ข้างหลังเขาเรียกนะข้างหลัง Impact ตรง ข้าง โซน ข้างหลัง Impact Arena โซน outlet ส่วนเอาเลท อยู่ตรงหัวมุมเลยเห็นเลยชัดเลยนะครับ ก็แวะมาดูกันเนาะโอเค วันนี้ก็ขอบคุณคุณพอนะครับ ที่ให้เรามาเล่นที่นี่ก่อนที่จะเปิดอีก ฝากติดตาม IG เต้นอูดูโอด้วยนะครับ เราจะมี เต้น underscore อู underscore duo เต้น underscore อู underscore แล้วก็ underscore duo เราก็จะมีข้อมูลเอพิโซดใหม่อะไรอยู่ในนั้น แล้วก็อาจจะมีอัปโหลดนู่นนี่นั่น แล้วก็น่าจะมีอาจจะมี merchandise ขายด้วย ก็ช่วยสนับสนุน เช่น ด้วย merchandise เช่น เสื้อเต้นอูดูโอหมวกเลนแกรมเปอร์หรืออะไรเงี้ยจะถ้าเกิดมีคนชอบก็ค่อยๆทำกันออกมาอะไรเงี้ยนะครับช่วยเป็นการช่วยสนับสนุนผมและอูไปในทางอ้อมเพราะเราเอาเงินมาทำโปรดักชั่นหมด ไม่ได้เอาเงินไปใช้เลยส่วนตัวเลยรถ ครับ ติด ครับ โอเคครับ ค ข รั อบบ คุณมากครับ โอเค ไป ขอบคุณครับสวัสดีครับ ทำไงนะนี่เหรอ